สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะคลิปนี้รวบรวมซีรีส์น่าดูประจำเดือนกรกฎาคมมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันส่วนจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นก่อนจะไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะถ้าพร้อมแล้วจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างไปรับชมกันค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะซึ่งนั่นก็คือเรื่องรักเกินแค้นหรือหากวินาทีนั้นไม่พบเธอซีรีส์ยุคสาธารณรัฐที่ได้คู่พระนางเคมีดีอย่างจางหลิงเฮอมาประกบคู่กับหวังชูหรันเล่าเรื่องราวของมู่หลงชิงอี้คุณชายลูกหลานแต่ใจบางจากตระกูลนายพลเขาถูกสลับตัวตั้งแต่เด็กและเติบโตในอีกตระกูลที่ไม่เคยได้รับความรักถูกทั้งสองตระกูลรังเกียจและมองเป็นภาระทำให้สำหรับเขาแล้วไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือความรักต่างก็ไม่มีความสำคัญกระทั่งเรียนจบม.และได้เช่าบ้านหลังหนึ่งทำให้ได้รู้จักกับเธอเหรินสู้เด็กสาวผู้รอดชีวิตมาจากความโหดร้ายที่บ้านเด็กกำพร้าผ่านทางจดหมายที่เธอเขียนหาพี่สาวที่หายตัวไปแต่เธอกลับกลายเป็นแสงสว่างแรกในชีวิตของเขาและทำให้เขาได้รู้จักกับความรักและผ่านไปไม่นานกลับเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่เธอเลือกจบชีวิตไปแต่เขากลับต้องกลายเป็นฆาตกรที่เต็มไปด้วยความแค้นและคิดว่าเธอวางแผนเข้าหาเขาตั้งแต่แรก3 ปีผ่านไปเขาได้ออกจากคุกและกลับมายังตระกูลมู่หลงแต่ก็ยังเป็นลูกที่แม่ไม่รักอยู่ดีทั้งยังถูกให้มั่นกับบุตรสาวตระกูลฮั่วที่ทำให้เขาติดคุกแต่ที่หนักกว่านั้นคือการปรากฏตัวของเธอคนรักเก่าที่เขาคิดว่าตายไปแล้วในตัวตนของฝั่งมู่หลานบุตรสาวตระกูลพ่อค้าที่กลายมาเป็นคู่มั่นของพี่ชายซึ่งเป้าหมายเดียวในการกลับมาครั้งนี้ของเธอคือการแก้แค้นตระกูลฮั่วแต่เขากับแค้นเธอหนักกว่าและครั้งนี้เขาจะไม่ยอมให้เธอมาปั่นหัวครอบครัวง่ายๆก็ปากแข็งไปงั้นแหละแต่ใจก็ยังอ่อนให้เธอเหมือนเดิมจริงๆก็แค่อยากได้ยินคำว่ารักจากปากเธอก็เท่านั้นเองตามไปลุ้นกันนะคะว่าความรักและความแค้นครั้งนี้ของพวกเขาจะจบลงอย่างไรเรื่องนี้เคมีของพระนางสมการรอคอยมากค่ะถึงแม้จะมีดราม่าบ้างแต่กระแสตอบรับกลับไม่แผ่วใครยังไม่ดูเรื่องนี้ต้องห้ามพลาดนะสามารถรับชมได้ทางไอฉีอีและ VTV เรื่องนี้มีภาคไทยเรื่องต่อมาบุงหงาซ่อนโคมเรื่องนี้ได้เหอวีมาประกบคู่กับเมืองจืออี้ซีรีส์ย้อนยุคการเมืองที่ได้บอกเล่าเรื่องราวของกูชิงจือบุตรสาวตระกูลกู้ผู้เรืองอำนาจเธอเชี่ยวชาญด้านเครื่องหอมอีกทั้งยังฉลาดและสู้คนทำให้ต่อมาเธอได้กลายเป็นชายาขององค์ชาย5อย่างอ่องซินผู้เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมและความสามารถกระทั่งในคืนส่งท้ายปีสกุลฟ้านที่ชิงอำนาจกันมาตลอดหลายปีก็ชนะทำให้สกุลกู้ถูกประหารทั้งตระกูลเหลือรอดแค่เธอที่เป็นชายาอ๋องแต่เพื่อแก้แค้นจึงใช้ชีวิตตัวเองเดิมพันเพื่อให้สกุลฟ้านรับโทษและถูกฝังไปพร้อมกันจนสำเร็จแต่มันกลับไม่จบแค่นั้นเพราะเธอได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งในร่างของเซินซีเหอบุตรสาวแม่ทัพใหญ่แห่งซีเป่ยผู้อ่อนโยนแต่กลับถูกสาวใช้ผลักตกน้ำขณะที่กำลังเดินทางเข้าเมืองหลวงเพื่อเลือกคู่ครองเธอจำเรื่องราวของตนเองและองค์หญิงได้ทุกอย่างเรากับมี2ร่างในคนเดียวอีกทั้งยังเนื้อหอมจนเหล่าบรรดาองค์ชายทั้งหลายต่างหมายปองเพราะว่าถ้าหากใครได้เธอไปแต่งงานก็เท่ากับได้ครองอำนาจไปครึ่งแผ่นดินรวมถึงเขารัชทายาทผู้ถูกพิษร้ายจนร่างกายอ่อนแอแต่เบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยแผนการปั่นเก่งแบบไม่ถูกเพ่งเลงและยังกำจัดคู่แข่งไปแบบเนียนๆทั้งยังเก่งกาจด้านวรยุทธ์ซึ่งเขาได้ตามหาคนที่วางยาตัวเองมาตลอดหลายปีก็ยังไม่มีวี่แววแต่ลุกร้ายฉลาดและสู้คนแบบสับของเธอกลับโดนใจเขาจนคลั่งรักตั้งแต่ยังไม่ได้คบก็ใช้ความอ่อนแอขี้โรคเข้าหาสาวไปเลยสิไม่รู้เลยสินะว่าตัวเองก็ถูกล็อกเป้าจากเธอเช่นกันเพราะเธอคิดว่ามีเพียงเขาเท่านั้นที่ไม่มีคุณนางคอยหนุนหลังและความคาดหวังจากคนอื่นก็ติดลบเพราะเป้าหมายครั้งนี้ของเธอคือการทลายกำแพงวังหลวงกำจัดขุนนางชั่วที่เป็นเนื้อร้ายของแผ่นดินตามไปลุ้นกันนะคะว่าพวกเขาจะทำสำเร็จไหมแต่ใดๆคือเรื่องนี้ท่านหญิงเนื้อหอมมากรายล้อมไปด้วยหนุ่มๆทั้ง5ที่คาแรคเตอร์แต่ละคนก็โดนใจคนละแบบจนแทบจะอยากเลือกทุกคนเลยแวะไปเติมหนุ่มๆกับท่านหญิงกันค่ะสามารถรับชมได้ทาง VTV เรื่องต่อมาชะตารักกระดูกปักษาเรื่องนี้นำแสดงโดยโหหมิงห้าวและนางเอกน้องใหม่อย่างอ้ายหมี่ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกในบทบาทนางเอกของน้องที่ฟินจนคนดูแอบจิ้นไม่ไหวและแอดก็คิดว่าหลังจากนี้เราจะได้เห็นน้องในบทบาทนางเอกอีกหลายเรื่องแน่นอนเป็นซีรีส์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของเซียวอูอีแม่ทัพหนุ่มผู้เก่งกาจแห่งแดนเหนือที่มีทหารในมือกว่าแสนนายแต่เพราะการแย่งชิงอำนาจทำให้ทหารกว่า 30,000 นายต้องตายอย่างไม่เป็นธรรมทำให้เขาผู้ยึดมั่นในคุณธรรมต้องการสืบหาความจริงกำจัดคนชั่วที่อยู่เบื้องหลังจนถูกมองว่าสังหารขุนนางสร้างความหวาดกลัวต่อมาเขากับสืบพบว่าอาวุธที่ใช้สังหารเหล่าทหารมาจากการออกแบบของจวนราชคูเซียจึงขอพระราชทานสมรสกับบุตรสาวเขาหนุ่มผู้น่ารักสดใสที่เก่งด้านการออกแบบและเชี่ยวชาญด้านกลไกเป็นพิเศษมาเป็นชายารองของเขาจนได้รู้ว่าราชคูไม่ใช่พ่อแท้ๆของเธอเขาแค่ใช้เธอเป็นหมากในการฆ่าคนและชิงอำนาจให้บุตรชายที่แท้จริงของเขายังหลี่เมาได้เป็นผู้สำเร็จราชการแทนฮ่องเต้เพื่อขึ้นครองบัลลังก์ในอนาคตและผลักลูกสาวปลอมๆอย่างเธอที่รักหลี่เมาให้แต่งงานกับพระเอกเพื่อขานอำนาจทางการทหารเป็นความสัมพันธ์ที่ยากจะอธิบายแต่ต่อมาทั้งคู่ที่เริ่มต้นจากการแต่งงานเพื่อผลประโยชน์กลับค่อยๆกลายเป็นความรักเมื่อพวกเขาได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของอีกฝ่ายทำให้ต่อมาทั้งคู่ได้ร่วมมือกันเดินหน้าเปิดโปงผู้อยู่เบื้องหลังซึ่งพวกเขายอมตายเพื่อใต้ล่า
แต่จะไม่ยอมตายเพื่อผู้นำที่ไม่เห็นคุณค่าของชีวิตราษฎรเด็ดขาดตามไปลุ้นกันนะคะว่าพวกเขาจะยุติเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้อย่างไรเรื่องนี้แม้จะเป็นซีรีส์แนวสงครามแต่ความเคมีพระนางคือละมุนมากเยน้องเป็นความสดใสที่ท่านแม่ทัพของเราอยากเติมในทุกๆวันแกล้งน้องงานถนัดของเขาแหละคู่นี้เคมีเดียนนอกจอเลยสามารถรับชมได้ทางiQIYIเรื่องนี้มีภาคไทยเรื่องต่อมาดาวประกายพร่างพรายฝันซีรีส์แนวมิตรภาพความรักความฝันและกีฬาที่ได้หวีซูซินมาประกบคู่กับเฉินจิ้งเคอเล่าเรื่องราวของหลินหวานซิงนักศึกษาปริญญาเอกด้านจิตวิทยาเธอฉลาดเรียนดีและใส่ใจคนรอบข้างเสมอเพราะเหตุการณ์บางอย่างทำให้เธอถูกให้ออกจากการเรียนป.เอกทุกคนในครอบครัวไม่มีใครเชื่อเธอมีเพียงปู่กับย่าแต่ต่อมาพวกท่านกลับเสียชีวิตทำให้เธอคิดว่าทั้งหมดนี้ล้วนเป็นความผิดของเธอจนสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเองไปจึงกลับมาที่บ้านเกิดและเริ่มทำงานในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งซึ่งเธอมีหน้าที่ดูแลห้องอุปกรณ์กีฬาแต่ต่อมากลับได้รับมอบหมายจากผอ.ให้ดูแลทีมฟุตบอลของโรงเรียนที่พวกเขาเข้าเรียนด้วยโควต้านักกีฬาแต่ต่อมาห้องกลับถูกยุบเพราะแข่งแพ้แต่ละคนต้องแยกห้องเรียนไปและเพราะพวกเขามีผลการเรียนไม่ดีทำให้ถูกแอนตี้จากเพื่อนร่วมห้องจึงหมดแรงบันดาลใจทั้งในการแข่งและการเรียนกระทั่งการปรากฏตัวของเขาอดีตโค้ชฟุตบอลฝีมือดีที่เคยทำงานในอังกฤษแต่เพราะความรู้สึกผิดในใจเกี่ยวกับการจากไปของเด็กในทีมจึงตัดสินใจลาออกเพื่อสืบหาความจริงและเธอก็คือเป้าหมายที่เขาสงสัยว่าอาจจะเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้จึงรับข้อเสนอมาเป็นโค้ชชั่วคราวและชาวบ้านของเธออยู่แต่ต่อมาเขากลับพบว่าเธอไม่ใช่คนนั้นจนมันได้เริ่มก่อตัวเป็นความรักความผูกพันรวมถึงมิตรภาพระหว่างครูหลินโค้ชและเด็กๆที่เชื่อมโยงพวกเขาเข้าด้วยกันทำให้ทุกคนได้เรียนรู้ว่าชีวิตต่างก็มีทั้งด้านมืดและสว่างผ่านการสร้างทีมฟุตบอลที่เป้าหมายของพวกเขาคือชัยชนะตามไปลุ้นกันนะคะว่าพวกเขาจะทำสำเร็จหรือไม่เรื่องนี้โค้ชและเด็กๆในสังกัดของครูหลินต่างก็เก่งและงานดีกันทุกคนกระจายฟูแทนครูหลินไปเลยสิสามารถรับชมได้ทาง iQIYI และวิวเรื่องนี้มีภาคไทยเรื่องสุดท้ายค่ะ Love for You รักสำหรับคุณที่ได้คู่พระนางอย่างซงเวยหลงมาประกบคู่กับจางจิงอีเป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวที่เริ่มต้นในปี 1997 เฉินอี้เด็กน้อยที่โตมาจากการเลี้ยงดูของพ่อเลี้ยงหลังจากแม่เสียชีวิตเขาถูกจำกัดอิสรภาพโดดเดี่ยวและเผชิญกับความรุนแรงในครอบครัวกระทั่งได้พบกับเธอเด็กสาวแสนฉลาดที่ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังเพราะกลัวการถูกทิ้งขว้างจากผู้เป็นแม่ทั้งคู่ต้องมาอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวเพราะพ่อแม่ทั้งสองคบกันและต้องมาแบ่งห้องกับเขาจึงไม่ชอบเธอในตอนแรกทั้งคู่ได้เห็นตัวตนอีกมุมที่พยายามซ่อนไว้ของกันและกันผ่านความโหดร้ายของครอบครัวที่เกินกว่าเด็กธรรมดา2 คนจะรับไหวทำให้พวกเขาต่างอยากปกป้องกันและกันต่อมาพ่อของพระเอกเสียชีวิตส่วนแม่นางเอกติดหนี้และหนีไปทั้งคู่ยิ่งต้องเผชิญเรื่องราวเลวร้ายหนักกว่าเดิมผลรับแรงกดดันจากทุกด้านจนหมดทางสู้พี่ชายยอมไม่เรียนต่อเพื่อหาเงินส่งเธอเรียนจนได้เข้าไปพัวพันกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่โดยไม่ให้เธอรู้และเพื่อปกป้องเธอทำให้เขาปฏิเสธความรักที่มีให้กับเธอและผลักไสให้เธอไปเรียนต่อในที่ที่ดีกว่า6 ปีผ่านไปทั้งคู่เติบโตเป็นผู้ใหญ่และเธอได้กลับมาเจอเขาอีกครั้งซึ่งมันก็ทำให้เธอได้รู้ว่าในอดีตเขาต้องผ่านความเจ็บปวดอะไรมาบ้างตอนที่เธอไม่ได้อยู่ข้างเขาและครั้งนี้ยายน้องของเราก็จะทำให้เขารู้ว่าสิ่งที่เธอต้องการไม่ใช่การให้เขาปกป้องแต่คือการต่อสู้เคียงข้างกันและกันโดยไม่มีวันจากไปไหนต่างหากตามไปลุ้นกันนะคะว่าการกลับมาพบกันครั้งนี้ของพวกเขาจะเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายและเยียวยาแผลใจในอดีตของกันและกันได้อย่างไรเรื่องนี้พระเอกเข้าถึงบทบาทมากค่ะแอดดูแล้วสงสารเลยเพราะด้วยคาแรคเตอร์ของเด็กคนหนึ่งที่ต้องผ่านทุกความเจ็บปวดและคิดถึงแต่คนอื่นจนลืมคิดว่าชีวิตของเขาก็ควรได้รับความรักและการปกป้องเช่นกันเรื่องนี้แอบดาร์กอยู่นะใครชอบความเคมีคู่นี้ก็สามารถรับชมได้ทาง Mango TV และนี่ก็คือซีรีส์น่าดูในเดือนกรกฎาคมที่แอดรวบรวมมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันมีใครดูเรื่องไหนแล้วชอบอย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันบ้างนะคะหรือมีเรื่องไหนนอกเหนือจากนี้อยากแนะนำก็มาเม้นต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย